สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำโกโก้บราวนี่ค่ะบราวนี่เนื้อหนึบที่ใช้แค่ผงโกโก้นะคะอร่อยไม่แพ้กับบราวนี่ที่ใช้ดาร์กช็อกโกแลตเลยค่ะและที่สำคัญคือทำง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะไปดูส่วนผสมของโกโก้บราวนี่กันเลยค่ะส่วนผสมมีดังนี้ค่ะผงโกโก้ค่ะน้ำตาลทรายเนยสดรสจืดแป้งอเนกประสงค์ไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองเกลือและผงฟูค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำน้ำตาลทรายค่ะไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่เราทำเนี่ยน้ำตาลจะได้ละลายง่ายนะคะพอปั่นน้ำตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะให้เรานำเนยสดนะคะไปเวฟค่ะให้เนยละลายค่ะพอเนยละลายดีแล้วนะคะให้เราเทใส่ในผงโกโก้ค่ะใส่เนยละลายลงในผงโกโก้นะคะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนโกโก้ละลายและเป็นเนื้อเดียวกันนะคะจนขึ้นเงาแบบนี้ค่ะแล้วก็พักส่วนผสมของโกโก้และเนยละลายไว้ค่ะต่อไปค่ะเราจะเทน้ำร้อนนะคะใส่ในภาชนะที่ใหญ่สักหน่อยนะคะจากนั้นก็วางโถหรือชามนะคะที่เราจะใส่ส่วนผสมค่ะใส่น้ำตาลลงไปนะคะในชามค่ะตามด้วยเกลือค่ะตามด้วยไข่ไก่ค่ะเราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3 ฟองค่ะจากนั้นก็ให้ตีส่วนผสมของไข่และน้ำตาลนะคะด้วยสปีดปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะเราจะตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูนะคะและน้ำตาลละลายจนหมดค่ะส่วนผสมที่ได้ก็จะมีสีอ่อนลงค่ะที่เราใช้น้ำร้อนวางด้านล่างนะคะก็เพื่อช่วยให้น้ำตาลละลายได้ดีขึ้นค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้นำชามน้ำร้อนออกค่ะเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมของโกโก้และเนยละลายที่เราทำไว้นะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะเทส่วนผสมของโกโก้และเนยละลายนะคะใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่ค่ะจากนั้นก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะโดยใช้สปีดกลางค่อนไปทางสูงนะคะคนส่วนผสมแค่พอเข้ากันนะคะไม่ต้องคนนานค่ะพอตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะก็ให้ใช้ไม้พายปาดส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างค่ะลงมานะคะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะจากนั้นค่ะให้เราใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะเทแป้งลงบนที่ร่อนนะคะตามด้วยผงฟูค่ะจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมของแป้งและผงฟูนะคะลงไปในส่วนผสมค่ะพอร่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้พายค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะคนส่วนผสมแค่พอเข้ากันไม่ต้องคนนานนะคะค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์ขนาดสี่เหลี่ยม8x8 นิ้วนะคะถ้าเพื่อนๆมีขนาดใกล้เคียงขนาด9หรือ10นิ้วก็สามารถใช้ได้ค่ะเทส่วนผสมลงไปในถาดทั้งหมดเลยนะคะที่ปูกระดาษไขรองไว้ค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบค่ะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ150องศานะคะใช้เวลา 25-30 นาทีค่ะหลังจากเทส่วนผสมแล้วก็กลิ้งส่วนผสมให้ทั่วถาดค่ะแล้วก็เคาะกระโต๊ะ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็จะพักเค้กไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมานำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็ตัดกันนะคะถ้าใครชอบเค้กหนึบมากๆก็ให้นำไปแช่เย็นก่อนตัดนะคะตอนนี้เค้กของเราเริ่มอุ่นๆแล้วก็เย็นแล้วนะคะเราจะมานำเค้กออกจากพิมพ์กันค่ะเดี๋ยวเราไปตัดเค้กกันเลยค่ะวันนี้เราจะตัดออกมาได้16ชิ้นนะคะโดยแต่ละชิ้นจะเป็นขนาดประมาณ2x2 นิ้วค่ะใช้มีดตัดเค้กกดลงไปได้เลยนะคะกดลงไปแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ค่ะตัดง่ายมากๆเลยนะคะตัดเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กบราวนี่โกโก้ที่ได้ในวันนี้นะคะจะมีความนุ่มแล้วก็หนึบค่ะรสชาติหวานกำลังดีนะคะอร่อยไม่แพ้กับบราวนี่ที่เราใช้ดาร์กช็อกโกแลตเลยค่ะที่สำคัญคือทำง่ายนะคะแล้วก็ต้นทุนต่ำค่ะหากว่าใครกำลังมองหาขนมที่ต้นทุนต่ำนะคะแนะนำเมนูนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับบราวนี่โกโก้ของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ